สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บัชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กสูตรอร่อยอีกแล้วค่ะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะเป็นเค้กมะพร้าวที่อร่อยลงตัวมากๆตัวเนื้อเค้กของเขาจะเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวไส้ซอสมะพร้าวหอมหวานละมุนมากบวกกับความพิเศษที่อยู่ด้านบนเค้กเรายังไม่เฉลยนะคะว่าเป็นอะไรอยากให้เพื่อนๆดูในคลิปค่ะเป็นเค้กมะพร้าวในแบบที่ไม่จำเจอีกต่อไปเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกแจ็คจะปั่นน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวเข้าด้วยกันเพื่อจะนำไปใส่ในส่วนผสมของเนื้อเค้กปั่นให้ละเอียดเลยค่ะจากนั้นก็นำไปเทใส่ถ้วยไว้อาจจะมีเนื้อหยาบๆติดมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะแต่อย่าให้ชิ้นใหญ่เกินไปเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการแยกไข่แจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กของเราจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายต่อไปเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อใส่น้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวที่เราปั่นไว้ลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือและน้ำมันและก็กลิ่นวานิลาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เสร็จแล้วก็คนต่อให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมร่อนแป้งเค้กลงไปจนหมดผงแป้งเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนถ้าหากว่าเป็นมือใหม่ทำช้ากลัวส่วนผสมตรงนี้จะแห้งก็หาอะไรมาปิดฝาไว้ก่อนต่อไปก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปสามารถใช้ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้เสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยตักส่วนผสมส่วนหนึ่งไปผสมคนตะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือแต่ต้องทำด้วยความเร็วเมื่อคนตะร่อมจนเข้ากันดีแจ็คจะเทส่วนผสมนี้กลับไปในชามไข่ขาวเดิมใส่ลงไปแล้วต่อไปแจ็คก็จะคนตะร่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจะใช้ไม้พายหรือว่าจะใช้ตะกร้อมือคนก็ได้แล้วแต่ที่แต่ละท่านถนัดเลยคนตะร่อมจนเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ถาดวันนี้ใช้เป็นถาดขนาด 9x9x 1.5 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดวางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วก็เทส่วนผสมที่ได้ลงไปได้ทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นก็จัดการเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดและเรียบเสมอกันแล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบด้วยเราจะอบกันที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คด้วยการใช้นิ้วสัมผัสลงไปบนผิวเค้กถ้าจิ้มลงไปแล้วเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้วจากนั้นก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นระหว่างนี้เรามาทำซอสมะพร้าวกันค่ะใส่น้ำมะพร้าวลงไปตามด้วยนมสดจากนั้นใส่แป้งกวนไส้และเกลือเล็กน้อยคนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งละลายดีเมื่อแป้งละลายดีแล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นเปิดเตาใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นและเดือดเล็กน้อยเมื่อข้นดีแล้วก็ปิดไฟจากนั้นใส่เนยลงไปค่ะใส่เนยลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจนกระทั่งเนยละลายดีเมื่อเนยละลายหมดแล้วก็ยกออกจากเตาพักไว้ให้อุ่นๆจากนั้นจะนำซอสมะพร้าวไปแช่เย็นเพื่อให้ซอสเซ็ตตัวโดยการใช้พลาสติกแรปวางบนหน้าซอสโดยให้แนบสนิทไปกับซอสแล้วก็แช่เย็นประมาณ1ชั่วโมง
เมื่อครบเวลาซอสของเราก็เสร็จตัวแล้วเรามาประกอบเค้กกันนำเค้กออกจากถาดจัดการสไลด์เค้กให้ออกมาเป็น2แผ่นเพื่อจะใส่ไส้มะพร้าวตรงกลางแล้วก็นำมาประกบกันไม่ได้สไลด์ให้ดูนะคะจากนั้นก็มาประกอบเค้กกันได้เลยนำซอสมะพร้าวที่เราพักไว้ในตู้เย็นจนเสร็จตัวดีแล้วนำมาปาดบนเค้กแผ่นใดแผ่นหนึ่งค่ะให้ทั่วเลยแจ็คใส่ลงไปทั้งหมดตามสูตรเลยนะคะจะได้ไส้ซอสมะพร้าวแบบเน้นๆเลยค่ะจากนั้นนำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาประกบด้านบนปาดด้วยวิปปิ้งครีมวันนี้ไม่ได้ตีวิปปิ้งครีมให้ดูนะคะเพื่อนๆจะใช้แบบเดรี่หรือนอนเดรี่ก็ได้ปาดไม่ต้องหนามากค่ะแค่บางๆแล้วก็ไม่ต้องสวยมากเพราะเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้านบนเสร็จแล้วพักไว้ในตู้เย็นเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวประมาณ1ชั่วโมงต่อไปเรามาทำส่วนที่เราจะโรยด้านบนของเค้กจะเรียกสิ่งนี้ว่าครัมเบิลมะพร้าวค่ะส่วนผสมก็จะมีมะพร้าวอบแห้งแบบเกล็ดน้ำตาลทรายแล้วก็เนยนำส่วนผสมมารวมกันแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนการทำครัมเบิลทั่วไปแต่แจ็คใช้เกล็ดมะพร้าวแห้งแทนแป้งก็อร่อยมากๆไปอีกแบบค่ะเสร็จแล้วเทใส่ถาดกระจายให้ทั่วถาดแล้วก็นำเข้าอบแจ็คอบที่อุณหภูมิ120องศาประมาณ10นาทีหรือจนกระทั่งสีเหลืองสวยเมื่อได้สีเหลืองสวยแล้วนำออกจากเตาเราก็นำมาเกลี่ยให้ทั่วๆกระจายแบบนี้เราก็รอให้เขาเย็นจากนั้นค่ะเราก็จะนำเค้กที่เราแช่ไว้มาตัดโดยจะตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วก็จัดการตัดแบ่งชิ้นเลยค่ะวันนี้จะตัดออกเป็นทั้งหมด16ชิ้นชิ้นละประมาณ2นิ้วตัดเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟทานได้เลยค่ะเค้กมะพร้าวสูตรนี้จะขอเรียกว่าเค้กมะพร้าวคัมเบิลเป็นเค้กมะพร้าวที่แตกต่างจากเค้กมะพร้าวทั่วไปเพราะเพิ่มความอร่อยด้านบนตรงคัมเบิลมะพร้าวนี่แหละค่ะตัวเนื้อเค้กก็นุ่มแล้วก็หอมมะพร้าวมากๆซอสมะพร้าวก็ทำง่ายๆแต่อร่อยลงตัวใครได้ลองทานเค้กมะพร้าวสูตรนี้จะต้องติดใจบอกเลยว่าชิ้นเดียวไม่พอแน่นอนเค้กมะพร้าวสูตรอร่อยสูตรทำกินทำขายเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ